สวัสดีครับวันนี้นะครับร้านหน้าช็อปนะครับนำสินค้ามารีวิวให้ดูครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นเจ้าที่เขี่ยบุหรี่ปอดนะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับคือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับในกล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะมีคู่มือนะครับมาให้ด้วยนะครับในกล่องนะครับเจ้าตัวนี้นะครับใช้ถ่านนะครับ 2A 2 ก้อนนะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับมีตัวไขน็อตนะครับล็อกถ่านให้เรียบร้อยนะครับตัววัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับอย่างหนาเลยนะครับส่วนตัวที่เป็นรูปปอดสีแดงๆตรงนี้นะครับเป็นตัวเคลือบนะครับฉนวนกันร้อนก็สามารถเขี่ยบุหรี่นะครับลงไปได้เลยนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเตือนสตินะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษได้เป็นอย่างดีนะครับก็วิธีใช้ไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับก็ใช้เขี่ยบุหรี่ได้ตามปกติตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์2ตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นปากกานะครับทดแทนบุหรี่แทนแล้วกันนะครับเมื่อเราวางบุหรี่ไว้เนี่ยนะครับจะได้ยินเสียงเลยเป็นผู้ชายนะครับแหกปากดูอีกทีนะครับแบบเสียงโหยหวนมากเลยครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นเสียงไอนะครับนะครับก็ง่ายๆเลยครับวันนี้มีมาแค่นี้นะครับให้ดูกันนะครับส่วนรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ใต้คลิปนะครับก็เดี๋ยวจะลงข้อมูลรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ